าสีฝ้ารอบที่2นะครับเสร็จแล้วก็มาทาสีผนังรอบที่2นะครับโอเคทาสีรอบที่2เสร็จก็เป็นอันเสร็จนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการสร้างบ้านต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเราพูดถึง EP ที่15นะครับก็เป็นเรื่องของการติดตั้งขอบบัวประตูหน้าต่างนะครับซึ่งหลังจากที่ติดตั้งขอบบัวประตูหน้าต่างเสร็จนะครับก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนรองสุดท้ายนะครับก่อนที่บ้านของเราจะเสร็จก็คือต้องทาสีนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการทาสีนะครับผมมีคู่มือการสร้างบ้านทรงโมเดิร์นมาแนะนำนะครับผมได้รวบรวมวิธีการสร้างบ้านทรงโมเดิร์นนะครับจากคลิปต่างๆใน YouTube ในช่องผมนี้นะครับตั้งแต่ EP ที่1จนถึง EP ที่17นะครับซึ่งผมก็ทำเป็นคู่มือเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อ inbox เข้ามาในเพจช่างพ่อบ้านนะครับคู่มือเนี่ยจะมีเนื้อหาทุกขั้นตอนเลยนะครับหลักๆเหมือนในช่อง YouTube นะครับทุกขั้นตอนก็จะมีรูปประกอบอยู่ในนี้หมดนะครับโอเคเรามาเริ่มเลยนะครับก็ขั้นตอนการทาสีนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากที่ตัวบ้านก่อผนังฉาบอะไรเสร็จเรียบร้อยก็รอให้มันแห้งสนิทก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำการทาสีนะครับก่อนที่เราจะไปซื้อสีนะครับแล้วก็มาคำนวณก่อนว่าในตัวบ้านของเราเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ที่เราจะทาสีนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านทั้งหลังนะแล้วก็มีประตูนะครับมีหน้าต่างอย่างนี้นะครับทีนี้เราเห็นพื้นที่ตัวบ้านอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือด้านที่1นี่คือด้าน2นี่คือด้านที่3ด้านที่4นะครับอันนี้เฉพาะด้านในนะแล้วก็มีด้านนอกด้วยนะครับอันนี้คือด้านนอกนะครับนี่คือ6นี่คือ7นะครับนี่คือ8นะครับอันนี้คือด้านนอกนะนี่คือด้านในนะครับทีนี้เรามาคำนวณดูนะครับว่าตัวบ้านของเราเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับที่เราจะทาสีนะเรามาดูด้านที่1ก่อนละกันนะครับด้านที่1นี่อย่างสมมติว่าบ้านหลังเนี้ยมีความกว้างตรงนี้นะครับตรงนี้กว้าง4เมตรนะครับคูณกับสูง3เมตรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็คือ4คูณ3เท่ากับ12นะครับก็คือตัวด้านเนี้ยมันจะมีพื้นที่อยู่12ตารางเมตรนะครับซึ่งจะต้องลบกับประตูด้วยนะครับประตูสูง2เมตรแล้วก็กว้าง1เมตรนะครับผมประมาณเอานะครับก็ลบกับ2คูณ1ก็เท่ากับ2ก็คือ2ตารางเมตรนะครับลบ2ตารางเมตรก็จะเหลืออยู่ที่10ตารางเมตรนะครับก็คือด้านนี้มันมีพื้นที่ที่จะต้องทาสีอยู่ที่10ตารางเมตรนะครับพอเราได้ด้านนี้เสร็จเราก็ไปคำนวณด้านที่2ด้าน3ด้าน4แล้วก็ด้านนอกด้านที่5ด้านที่6ด้านที่7ด้านที่8ได้นะครับแล้วก็คำนวณตัวบ้านให้หมดแล้วก็ลบหน้าต่างประตูออกให้หมดนะครับเราก็จะได้พื้นที่ที่เราจะต้องใช้สีทานะครับทีนี้สมมติว่าบ้านหลังเนี่ยจะต้องใช้สีอยู่ที่200ตารางเมตรนะครับเวลาเราไปซื้อสีนะครับเราก็ไปดูสีว่ามันจะมีระบุอยู่ข้างกระป๋องนะครับว่ามันใช้ได้กี่ตารางเมตรนะครับถ้าเราดูไม่เป็นนะครับว่ามันสามารถทาได้กี่ตารางเมตรนะครับเราก็ถามคนขายก็ได้นะครับคนขายก็จะบอกนะครับสมมติว่ากระป๋องเนี่ย1กระป๋องใช้ได้อยู่ที่100ตารางเมตรนะครับเราก็จะต้องซื้อ2กระป๋องนะครับ2กระป๋องก็จะได้พอดีกับพื้นที่บ้านของเราพอดีนะครับเราก็มาเลือกสีเลยนะครับสีแต่ละอย่างมันจะผสมน้ำแตกต่างกันนะครับแล้วก็ดูข้างๆกระป๋องว่าต้องผสมน้ำกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ10% 15% 20% ก็ดูข้างกระป๋องเอานะครับทีนี้ก่อนเริ่มทาสีเนี่ยเราก็มาเคลียร์พื้นผิวก่อนนะครับอย่างตรงนี้คือถ้าเป็นรอยร้าวนิดๆอย่างเนี้ยก็ทำการใช้ปูนกาวนะครับโป๊เข้าไปนะครับถ้าเป็นรอยแตกนิดๆหน่อยๆโป๊เข้าไปไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นรอยแตกใหญ่ๆก็ต้องเช็คดูว่าควรจะซ่อมหรือไม่ก่อนนะครับซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยทำการทาสีนะครับแล้วตรงไหนที่มีเศษปูนเศษทรายอะไรติดอยู่แล้วก็เคลียร์ออกให้หมดนะครับใช้เกลียงปัดออกให้หมดใช้ไม้กวาดอะไรปัดออกให้หมดนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่กวาดเศษทรายออกอะไรพวกนี้ออกเนี่ย
เวลาเราทาสีทับเข้าไปนานๆไปเดี๋ยวพวกทรายนี่มันก็จะลอกนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เริ่มทาสีรองพื้นก่อนนะครับสีรองพื้นนี่มันจะเป็นสีขาวนะครับซึ่งสีรองพื้นเนี่ยมันจะช่วยให้สีจับกับผนังได้ดีนะครับถ้าเราไม่ทาสีรองพื้นก่อนเนี่ยเราทาสีจริงๆของมันไปเลยเนี่ยเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งมันก็จะลอกออกมานะครับก็ทำการทาสีรองพื้นนะครับทาสีรองพื้นผนังเสร็จแล้วก็ทาสีรองพื้นฝ้าได้นะครับสีรองพื้นของฝ้ากับผนังเนี่ยมันจะต่างกันนะครับของฝ้าเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการซึมเข้าไปในแผ่นยิปซัมนะครับก็ทาสีรองพื้นผนังด้านนอกนะครับทาด้านนอกเสร็จก็ทำการติดตั้งนั่งร้านขึ้นไปเพื่อจะทาพวกไม้ฝาเชื้อราพวกนี้นะครับแล้วก็ทาฝ้ารอบนอกนะครับก็ทำการติดตั้งทำการมัดนั่งร้านขึ้นไปแล้วก็เริ่มทาไม้ฝาเชื้อรานะครับทารอบนอกนะครับทาไม้ฝาเชื้อราเสร็จก็ทาสีฝ้ารอบนอกนะครับแล้วก็ทาเชิงชายนะครับก็ทำการทาไม้เชิงชายไปเลยนะครับไม้เชิงชายพวกนี้เสร็จแล้วก็ทาเก็บขอบคิ้วนะครับคิ้วของฝ้ารอบนอกนะครับเก็บขอบอะไรให้เรียบร้อยนะครับและอันดับต่อไปนะครับก็คือการทาฝ้านะครับก็ลงสีจริงนะครับสีที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าสีขาวควันบุหรี่นะครับก็ทาสีจริงเข้าไปเลยนะครับ1รอบแรกก็ทาเข้าไปนะครับแล้วก็ทาสีจริงรอบนอกตัวบ้านนะครับอันนี้เป็นสีลักษณะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับก็ทารอบแรกนะครับทารอบแรกก็ทาให้ทั่วๆเลยนะครับแล้วก็เก็บขอบนะครับเก็บขอบระหว่างช่วงที่เป็นพื้นผนังคอนกรีตกับผนังไม้ฝาเชื้อรานะครับก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนตรงที่เป็นขอบบัวหน้าต่างก็ทาอีกสีหนึ่งที่ตัดกับสีผนังนะครับก็คือสีขาวนะครับก็ทำการเก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับทาสีรอบแรกเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ3 ชั่วโมงให้มันแห้งสนิทก่อนนะครับแล้วก็ทำการทาสีฝ้ารอบที่2นะครับเสร็จแล้วก็มาทาสีผนังรอบที่2นะครับโอเคทาสีรอบที่2เสร็จก็เป็นอันเสร็จนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผนังบ้านใครที่ใช้สีเข้มๆอย่างเช่นสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูว่ามันเข้มพอหรือยังถ้ายังเข้มไม่พอก็อาจจะทาสัก3 รอบ4 รอบนะครับแต่ถ้าผนังบ้านที่เป็นสีอ่อนก็สัก2 รอบก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับอันดับต่อไปนะครับก็คือการทาสีขอบกันเปื้อนนะครับก็วิธีทาสีขอบกันเปื้อนนะครับก็คือทำอย่างนี้นะครับทำการวัดก่อนนะครับทำการวัดจากด้านล่างจากพื้นเนี่ยขึ้นมา15 เซนนะครับวัดฝั่งนี้วัดฝั่งนี้นะครับวัดขึ้นมา15 เซนนะครับแล้วก็วัดฝั่งนี้15 เซนนะครับแล้วก็มาร์กเส้นไว้มาร์กเส้นได้เสร็จปั๊บก็ใช้ลูกบักเต้าตีเส้นนะครับตีเส้นแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราได้เส้นลักษณะอย่างนี้นะครับหลังจากตีเส้นเสร็จแล้วก็ทาสีขอบกันเปื้อนเลยนะครับทาสีขอบกันเปื้อนเสร็จก็ทำการทาสีขอบประตูนะครับเสร็จแล้วก็ทำการทาสีขอบของต้นเสานะครับต้นเสาเราจะใช้สีอะไรก็ทาเข้าไปนะครับแล้วก็ทาสีขอบรอบๆบ้านที่ติดกับพื้นได้นะครับทารอบที่1แล้วก็ทารอบที่2ได้นะครับเพื่อให้สีจะได้เข้มข้นนะครับหลังจากที่ทาเสร็จนะครับก็จะได้ตัวบ้านตัวสีบ้านประมาณนี้นะครับนี่นะครับอย่างต้นเสานี่ก็จะเป็นสีเทาเข้มนะครับแล้วก็ขอบพื้นข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเข้มนะครับส่วนตัวบ้านก็จะเป็นสีเทาอ่อนนะครับแล้วก็ที่เป็นไม้ผาเจล่านี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับฝ้าก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับตัวฝ้าขอบของหน้าต่างก็จะเป็นลักษณะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับส่วนเสาหน้าบ้านก็แล้วแต่ใครชอบสีอะไรยังไงก็แล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับก็บอกช่างได้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นการทาสีนะครับโอเคครับก็การทาสีบ้านก็จบเพียงเท่านี้นะครับลักษณะการทาก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆอย่างนี้นะครับในรายละเอียดวิธีการทาเทคนิคต่างๆก็ช่างทาสีแต่ละคนก็จะมีเทคนิคแตกต่างกันไปนะครับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นคลิปลองสุดท้ายนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าเป็นคลิปสุดท้ายนะครับก็จะจบในเรื่องของการสร้างบ้านทรงโมเดิร์นนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ